W Hotel ที่โอซาก้าคือมันให้ความรู้สึกเหมือนเราแบบกำลังขึ้นจรวดโคตรฟิวเจอริสติกอะยิ่งไปกว่านั้นทุกคนมิวเดินไปข้างหลังมิวเห็นเขาเรียกว่าอะไรอยู่บนยานอวกาศอะออกไปนอกโลกว่ะอันนี้คือไฮไลท์ที่สุดในห้องนี้คือรู้สึกว่าค่อนข้างสะดวกเลยเพราะว่าใกล้กับย่านชินไซบาชิที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งอยู่ติดกับถนนมิโดซูจิเลยลักษณะของตึกคือจะเป็นตึกสีดำเรียบๆแต่แบบดูมีความมีไฟเขาชอบเล่นกับสีไฟสีชมพูอะไรแบบนี้ W Hotel ที่โอซาก้าถือว่าเป็น W Hotel แรกในญี่ปุ่นเลยโรงแรมเนี้ยออกแบบโดยทาดาโอะอันโดะสถาปนิกตัวพ่อระดับโลกเลยนะซึ่งเขาเองเนี่ยเป็นชาวโอซาก้าโดยกำเนิดที่เกิดและเติบโตในโอซาก้างานซิกเนเจอร์สไตล์ของเขามักจะมาในแนวมินิมอลที่ผสมผสานความทันสมัยเข้ากับปรัชญาแบบเซนและอย่าง W โอซาก้าที่เขาได้ช่วยดีไซน์ได้ออกแบบอาคารภายนอกให้ดูเรียบง่ายสีดำและยังซ่อนความสนุกสนานในภายในด้วยสีฉูดฉาดนั่นน่ะสะท้อนถึงวัฒนธรรมของโอซาก้าในสมัยก่อนที่จะซ่อนความร่ำรวยและสีสันไว้ภายใต้ความเรียบง่ายนี่ก็ได้รับรางวัลจากมิชลินคีย์โฮเทล1 ดาวเลยนะเนี่ยความรู้สึกแรกคือเข้ามาถึงตอนขึ้นลิฟต์อะคือมันให้ความรู้สึกเหมือนเราแบบกำลังขึ้นจรวดมันมีไฟเป็นสีชมพูแล้วก็ว้าวว้าวว้าวแล้วก็วูบขึ้นไปถึงข้างบนซึ่งพวกเราอะต้องขึ้นมาเช็คอินกันข้างบนโดยปกติถ้าเราไปไอ้พวกโรงแรมแบบ5 ดาวอย่างเงี้ยเราจะนึกภาพว่าเฮ้ยเขาจะต้องมีแบบพนักงานเดินมาแบบเช็คอินนะคะนู่นนี่นั่นก่อนแบบเอาผ้าเย็นเอาน้ำมาเสิร์ฟแต่ที่นี่คือเป็นแบบไม่มีอ่ะไม่ใช่เลยตรงข้ามเลยแบบเหมือนโรงแรมวัยรุ่นมาพักกันแล้วแบบไฟเยอะๆเข้ามาหาถึงปุ๊บก็เป็นเรานี่แหละต้องเดินไปหาเขาเองก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งดีคือเป็นแบบว่าเคาน์เตอร์เช็คอินแบบโต๊ะสูงแล้วก็แบบเขาก็จะเอา iPad มาอธิบายว่าแบบเราจองห้องมาแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นแล้วก็โอเคเซ็นแบบใน iPad เร็วมากเสร็จแล้วกำลังจะขึ้นห้องสังเกตอันนึงคือมันก็ยังมีความผสมผสานเนาะระหว่างความแบบฟิวเจอริสติกแล้วก็ญี่ปุ่นแบบมีบอนไซกระตุกกระติกอยู่หน้าลิฟต์อย่างเงี้ยก่อนจะขึ้นไปถึงดูรูมทัวร์คือเราแวะดูล็อบบี้กันก่อนล็อบบี้อ่ะตรงที่เราเช็คอินใช่ปะมันเป็นโถงกว้างๆเลยแล้วมันก็มีแบบบาร์อยู่ตรงกลางคือเป็น The Living Room มันเป็นความที่แบบไม่เคยเห็นล็อบบี้ที่ไหนดูฟิวเจอริสติกขนาดนี้มาก่อนคือมีแมวเพ้นท์สีตัวใหญ่ๆตัวเบิ่มเลยอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยในห้องมีอะไรบ้างนะขอเกริ่นที่ห้องก่อนนะก็พวกเราจองกันเป็นห้อง Cozy King Room ขนาดประมาณ40 ตารางเมตรซึ่งจริงๆแล้วเวลาเรามาญี่ปุ่นนะปกติห้องเราจะจองเล็กมากครั้งนี้เป็นครั้งที่แบบนอนกลางเมืองเราห้องตั้ง40ซึ่งถือว่าใหญ่มากๆจุดเด่นแรกของห้องเลยหลังจากเปิดประตูมามันจะมีกระจกบานใหญ่ที่แบบเรียงตั้งแต่หน้าห้องตรงเตียงไปจนถึงห้องน้ำแล้วก็จะมีเป็นเหมือนบาร์เล็กๆที่เอาไว้นั่งกินข้าวสั่งอาหารกระจุกกระจิกของเราจากข้างล่างมานั่งกินตรงนี้ได้ดูพระอาทิตย์ตกพอหันซ้ายออกมานี่มันคือไฮไลท์อย่างแรกที่เราเห็นเลยมันคือตัวมินิบาร์คือปกติถ้าเวลาเราไปตามโรงแรมก็จะเป็นตู้เย็นเล็กๆแล้วก็มีเครื่องดื่มนิดหน่อยแต่ทีเนี้ยมันดูแบบทุกอย่างมันจะมีความแต่งสีด้วยความเป็นแบบสีนีออนวะหมิวชอบนะคือตรงเนี้ยที่มันมีแบบเครื่องชงกาแฟก็เป็นเนสเปรสโซ่ใช่ป่ะแล้วตู้เย็นที่เมื่อกี้บอกก็คือใหญ่มากคือในตู้เย็นคือแบบมีสาเกไวน์แล้วพวกแบบดริงก์อะไรของญี่ปุ่นยิ่งไปกว่านั้นทุกคนหมิวเดินไปข้างหลังหมิวเห็นจานหมุนมันคือเซตทำค็อกเทลแบบสายดื่มจริงจังคือคงแฮปปี้อ่ะแต่อันเนี้ยน่าจะไม่ฟรีนะเครื่องเช็คอะไรคือครบหมดเลยมาลองได้เลยมันมีอุปกรณ์ทุกอย่างแต่เราก็ไม่ได้ลองนะ แอบขยับมาอีกมุมหนึ่งคือตรงปลายเตียงอ่ะมันจะมีเหมือนโซฟาเล็กๆหมอนมันน่ารักมากเว้ยลายหุ่นยนต์ปะมีความเป็นตารางแล้วคือมันก็จะเอาไอ้หน้าโรบอทเนี่ยไปใส่หมอนบ้างแก้วน้ำบ้างซึ่งแบบเราชอบมากเหมือนเขาจะใส่ใจรายละเอียดเรื่องฟิกเกอร์อะไรที่มันดูแบบมีความฟิวเจอริสติกกับบางทีเป็นญี่ปุ่นนิดๆอะมาตกแต่งห้องถัดมาอีกมุมหนึ่งอันนี้เราว่าเป็นมุมที่แบบพิเศษที่สุดในห้องนี้เลยมั้งมุมหัวเตียงคือมันน่ารักมากหมิวชอบดีไซน์ที่เขาแบบว่ามีตกแต่งที่มันดูเป็นเหมือนพัดแล้วตรงหัวเตียงโต๊ะมันมีเหมือนแบบแผงวงจรไฟที่มันเล่นได้เยอะมากๆหมิวไม่เคยเห็นโรงแรมไหนที่เขาสามารถแบบ adjust ไฟได้หลากหลายรูปแบบนี้ปกติมันก็จะมีพวกแบบ main control จากหัวเตียงใช่ปะที่จะแบบปิดไฟปกติอะแต่อันเนี้ยมันคือมีไฟหลากหลายรูปแบบมากซึ่งหมิวอ่านดูเฮ้ยโหมด escape อะไรวะคือลอง
กดปุ๊บมันมีไฟแดงๆขึ้นมาคือแบบออกไปนอกโลกว่ะ มันเหมือนเราเอสเคปไปนอกโลกเว้ยมันสนุกอ่ะ หรืออย่างสมมติจำปรับเป็นโหมดแบบเบสไทม์โหมด reading หรือโหมด relax คนควบคุมนะคะไม่ใช่สั่งการด้วยเสียง และอย่างเราคือเป็นคนที่ชอบนอนแบบ completely dark เขาก็มีเหมือนแบบว่าไอตัวม่านบังแดด ไอ้ม่านเนี่ยมันมี2เลเยอร์มันมีเป็นแบบเลเยอร์กันแดดแล้วก็เลเยอร์แบบคึบหมดเลยอะซึ่งไอ้ตรงหัวเนี่ยเรารู้สึกมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอยู่บนยานอวกาศอะคือเหมือนเรามีคอนโซลควบคุมทุกอย่างว่าแบบไฟเล่นก็ได้ไอ้ตัวผ้าม่านนี้ก็ได้แล้วมันแบบปุ่มแม่งเยอะไปหมดเลยอะแบบรู้สึกว่าถ้ามีบ้านกูอยากมีไอ้ของเล่นอย่างเงี้ยกดแม่งทั้งวันอะกดแบบเปิดปิดชอบสร้างสิ สร้างเนาะมีอีกจุดหนึ่งพอหันไปเปิดตู้เสื้อผ้าที่เธอแบบเฮ้ยเรียกเรามาแบบ อันนี้คือไฮไลท์ที่สุดในห้องนี้ The best ก็คือพอเราเปิดตู้เสื้อผ้าไปอะสิ่งที่เห็นคือมันตู้ด้านในมันถูกเหมือนมีอาร์ตเวิร์กมาแปะทั้งหมดแล้วลักษณะอาร์ตเวิร์กอะมันจะเป็นเหมือนเกมอะไอพิกเซลอะที่แบบอารมณ์เหมือน Minecraft เหมือนอะไรแบบกองเต็มไปหมด จำลองเมืองมันเป็นจำลองเมืองโอซาก้าไงดูไม่ออกเลยนี่ ใช่ไม่แต่พูดถึงลักษณะงานอย่างเงี้ยมีหน่อยเห็นป่ะเป็นพิกเซลแล้วแบบตู้เสื้อผ้าที่บ้านเนี่ยอยากมีอย่างเงี้ย ถามเขาไหมว่าเขาอยากได้ไหมแบบเนี้ย แล้วเขาก็มีบาร์โรบให้แล้วที่บาร์โรบที่เนี่ยมันเป็นสีดำคือมาคุมธีมโรงแรมอื่นคือขาวหมดไม่เคยเห็นและอันนี้คือผ้าหนาเตอะกันหนาวอย่างดีเลยแหละพาไปดูแฟซิลิตี้ห้องน้ำกันบ้างห้องน้ำใหญ่มากเลยครบมากมีทั้งการแยกโซนเปียกที่เป็นห้องชาวเวอร์แยกกับห้องที่เป็นห้องน้ำข้างนอกก็ยังมีอ่างน้ำที่ใหญ่มากแล้วก็มองเห็นวิวโอซาก้าแบบทั้งเมืองสวยมากเห็นแล้วรู้สึกว่าโหอยากจะไปหยิบแชมเปญหยิบสาเกมานั่งกินแชมพูคุณผู้ชมเขาให้ใช้ยี่ห้อแบบดาวีเนสนะคือเนี่ยมันเป็นแชมพูโปรดหมิวที่หมิวอะใช้อยู่ทุกวันประจำที่บ้านในไทยก็คือหาซื้อยากมากเลยทำให้ enjoy การอาบน้ำมากๆห้อง 40 ตารางเมตรนี้คือทำให้พวกเรารู้สึกได้พักผ่อนแล้วก็แบบอิ่มเอมมากเพราะว่าเล่นกับ facility ต่างๆห้องที่ถือว่าครบครันมากๆแต่ถ้าพูดถึง facility อื่นๆในโรงแรมอะคือพอเรากดลิฟต์ลงมาเราก็เห็นใช่ปะว่ามันมีเหมือนสปาก็เลยแวะลงไปดูนิดนึงซึ่งอยู่ที่ชั้น 4เขาใช้ชื่อว่า Away Spa ข้างหน้าจะเป็นแบบเคาน์เตอร์แล้วก็มีขายพวกแชมพูดาวิเนสกับแชมพูอื่นๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยและที่พีคคือดูมีร้านทำเล็บด้วยสาวคนไหนคือแบบมาแล้วอยากจะมาเสริมสวยซาลอนอะไรตรงนี้ก็คือได้เหมือนกันนอกจากสปาก็มี indoor swimming pool เย็นถ้าหิวข้าวแล้วขี้เกียจออกไปหาอะไรกินเขาก็มีร้านอาหารใช่ไหมชื่อว่าอะไร ชื่อว่าอู้หลาล่าซึ่งมันก็จะมีเป็นแบบขายกลางวันด้วยแล้วก็พักตอนบ่ายแก่ๆแล้วก็เปิดทีตอนเย็นอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นร้านอาหารโรงแรมทั่วไปนะก็คือดูแบบมีขนมเยอะเนาะแต่ว่าก็จะไม่ได้เป็นเชิง afternoon tea ขนาดนั้นถ้าจะไปกินทีเนี่ยต้องไปอีกร้านนึงอยู่ฝั่งตรงข้าม ชื่อ The Living Room ข้างหน้าโรงแรมอ่ะอีกอันนึงที่เราชอบมันมีร้านกาแฟ Blue Bottle ซึ่งน่าจะเป็นร้านโปรดของใครหลายๆคนละมั้งที่ตอนไปญี่ปุ่นนะก็คือมันอยู่แบบติดกับโรงแรมเลยเดินข้ามถนนปุ๊บถึงเลยแล้วถัดจาก Blue Bottle ก็จะมีร้านกาแฟอื่นๆเล็กๆเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยเราว่าก็อันนี้เป็นจุดที่ดีกลับแล้วนะเป็นยังไงกับโรงแรมวิวที่โอซาก้าวัยรุ่นไปนิดนึงเพราะว่าแต่ว่าบรรยากาศโดยรวมก็โอเคโลเคชั่น wise ก็ไม่ได้ดีแบบ 100% แต่ก็อยู่ในย่านที่เดินไปเดินมาได้แล้วก็ไปชินไซบาชิใกล้ๆเนาะถือว่า facility อะไรต่างๆคือชอบนะความใส่ใจของการทำเซอร์วิสห้องมันคือ5 ดาวจริงๆอ่ะคือในเชิงเซอร์วิสอะแบบ human interaction อะเรารู้สึกว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลยอะมันไม่ได้รับความรู้สึกว่านี่คือโรงแรม5 ดาวขนาดนั้นแต่ว่าในห้องอะเวลาแบบเราออกจากห้องไปกลับมาอันนี้ทุกอย่างเนียบมากๆนะแต่ว่าเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้เจอคนไม่ได้มานั่งคุยเลยส่วนที่ประทับใจที่สุดน่าจะเป็นในเรื่องของธีมของโรงแรมคือเราชอบความไซเบอร์พังอยู่แล้วนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราถูกใจตรงนี้นะแต่ถ้าถามว่าที่ราคาแน่นอนว่าเฉยๆต่อคืนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทต่อคืนถือว่าแรงอยู่คือชอบแต่ว่าถ้าเทียบกับค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายไปอาจจะรู้สึกไม่ได้คุ้มค่ามากก็ถ้าเต็ม10คะแนนให้ไป 6.5 ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้โรงแรม W เนาะแล้วก็ไม่ติดเรื่องเงินได้มาโอซาก้าพิจารณาโรงแรม W Hotel โอซาก้าไว้ได้นะคะวันนี้ชีวิตติดแกรมไปแล้วค่ะบ๊ายบาย